สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูลดน้ำหนักง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วสำหรับอาหารคลีนนะคะกับเมนูนะคะกาดดองหมูสับเร่งการเผาผลาญคลีนแบบง่ายๆกันเลยค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยค่ะเราไปเริ่มกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะหั่นในส่วนของผักกาดดองนะคะหั่นบางๆเลยนะคะหลังจากหั่นแล้วในลักษณะอย่างนี้นะคะให้เราไปล้างน้ำนะคะทิ้งประมาณ 3-4 น้ำนะคะหลังจากนั้นเรามาบุบกระเทียมกันค่ะเราใช้ประมาณนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะใส่กระเทียมบุบลงไปเลยจ้าผัดนะคะพอกระเทียมเหลืองและหอมนะคะหลังจากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะผัดให้เข้ากันนะคะผัดพอหอมเหมือนกันค่ะจากนั้นใส่ไข่ไก่นะคะลงไป2ฟองค่ะขยี้ไข่ให้แตกอย่างนี้เลยนะคะตามด้วยผักกาดดองค่ะผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นใส่น้ำมันหอยคีโตลงไปนะคะนิดนึงค่ะผัดให้เข้ากันแล้วใส่พริกนะคะและต้นหอมซอยลงไปค่ะผัดให้เข้ากันจัดจานเสิร์ฟแล้วค่ะได้เมนูง่ายๆกันแล้วนะคะสำหรับเมนูเร่งการเผาผลาญกับร้านลดน้ำหนักนั่นก็คือผักกาดดองหมูสับเร่งการเผาผลาญคลีนค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ